บักไบช็อปสวัสดีครับผมดีใจจริงๆที่ได้ทำคันนี้นะครับผมนี่คือ Kawasaki Vulcan S650 คือนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่มีคนมาให้ผมคัสตอมตัวไฟหน้าทรงกลมอย่างนี้นะฮะคือด้วยความที่ผมไม่ชอบไฟเดิมมันที่เป็นรูปหัวใจการได้ติดตั้งไฟหน้าทรงกลมตัวนี้ผมเลยตั้งใจเป็นพิเศษถัดลงมาจากงานไฟหน้าก็เป็นชุดท่อ2ออก2ช็อตช็อตสไตล์และด้านท้ายเราเคลียร์ชุดชายบางคนออกนะครับผมก็เปลี่ยนเลยทั้งหมดโดยติดตั้งชุดไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวส่วนทะเบียนย้ายไปเป็นทะเบียนข้างแบบพับดาบขอย้อนกลับมาที่ช่วงหน้าอันรอเล้าที่ผมตั้งใจทำเป็นพิเศษอย่างที่บอกนะครับชุดนี้ผมติดตั้งไฟ LED 5.7 นิ้ว HD Style ครอบด้วยโม่งเล็กดีกว่าของเดิมเยอะพูดเลย ไปดูดีเทลไฟกันสักเล็กน้อยนะครับนี่เป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกในตัวอย่างที่ผมแจ้งไปแม้จะอย่างนั้นนะครับผมก็ทำขายึดไฟเลี้ยวแยกไว้ให้ต่างหากให้นะการติดตั้งไฟตัวนี้ผมจะให้มันยืดออกมาจากบางคนนิดหน่อยนะครับให้มันหนีระยะจำของโช๊คนั่นเองและด้านหน้าอย่างที่แจ้งไปนะครับนี่คือไฟ LED HD Style ความสว่างสวัยนี่ไม่ต้องพูดถึงและถึงเวลาที่เราจะไปฟังความเอาความเร้าใจของชุดทอชุดนี้กันขอขอบคุณที่วางใจทีมงานของเราให้จัดส่งคันนี้นะครับผมเช่นเคยนะครับฝากกันไว้ด้วยสำหรับงานต่างๆที่เราทำไปไม่ว่าจะเป็นงานแปลงไฟหน้าหรือว่างานท่อหรือว่างานอื่นๆถ้าสนใจจะบิ้วกับเราก็ทักหาเราได้เลยที่บักไบช็อปนะครับผมคลิปนี้ลากันก่อนสวัสดีจ้า